บัวแก้วเสียงอ่านธรรมเพื่อการบำบัดจิตใจพระพุทธภาษิตการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นการยากชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ยากการฟังพระสัทธรรมเป็นของยากการอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ยิ่งเป็นการยากนักพระธรรมบทเรื่องเอระกะปัตตนาคราชเมื่อการนั้นพระศาสดาทรงประทับอยู่ที่โคนไม้ซีก7 ต้นณกรุงพาราณสีทรงได้ปรารภถึงพญานาคราชที่ชื่อเอระกะปัตตะมีเนื้อความโดยย่อดังต่อไปนี้เมื่อในการก่อนครั้นศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีพญานาคนั้นเกิดเป็นภิกษุหนุ่มต่อมาท่านได้ขึ้นเรือในแม่น้ำคงคาโดยใช้มือยึดใบตะไคร่น้ำกอหนึ่งไว้เมื่อเรือแล่นไปโดยเร็วก็มิได้ปล่อยมือใบตะไคร่น้ำก็ขาดไปภิกษุหนุ่มนั้นไม่ได้แสดงอาบัติด้วยคิดว่านี้เป็นโทษเพียงเล็กน้อยแม้ทำสมณธรรมอยู่ในป่าสิ้นไปถึง20,000 ปีถึงการมรณภาพเป็นดุจใบตะไคร่น้ำผูกคอแม้อยากจะแสดงอาบัติแต่ก็ไม่เห็นภิกษุอื่นจึงเกิดความร้อนใจขึ้นว่าเรานี้มีศีลไม่บริสุทธิ์ครั้นเมื่อละจากอัตภาพนั้นแล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นพญานาคมีร่างกายใหญ่ประมาณเรือโกลนเขาได้มีชื่อว่าเอระกะปัตตะนั้นแลในขณะที่เกิดแล้วนั้นเองพญานาคแลดูอัตภาพของตนแล้วได้มีความร้อนใจขึ้นว่าเราทำสมณธรรมตลอดกาลมีประมาณล่วง20,000 ปีเช่นนั้นแต่ต้องมาบังเกิดเป็นผู้ที่มีกบเป็นอาหารในกำเนิดแห่งอเหตุกษัตริย์เช่นนี้เมื่อในการต่อมาเอระกะปัตตนาคราชได้แผ่พังพานใหญ่บนน้ำในแม่น้ำคงคาแล้วได้วางธิดาไว้บนพังพานนั้นโดยให้ธิดาฟ้อนรำขับร้องเพลงไปเอระกะปัตตนาคราชได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นเราจะได้ยินความที่พระพุทธเจ้านั้นบังเกิดขึ้นด้วยอุบายเช่นนี้ผู้ใดที่นำเพลงขับแก้เพลงขับของเราได้เราจะยกธิดาให้พร้อมด้วยสมบัติอันยิ่งใหญ่แห่งนาคพิภพให้แก่ผู้นั้นดังนั้นในวันอุโบสถทุกกึ่งเดือนพญานาคจะวางธิดานั้นไว้บนพังพานแล้วให้ธิดานั้นยืนฟ้อนอยู่บนพังพานแล้วขับเพลงว่าผู้เป็นใหญ่อย่างไรเล่าชื่อว่าพระราชาอย่างไรเล่าพระราชาชื่อว่ามีธุลีบนพระเศียรอย่างไรเล่าชื่อว่าปราศจากธุลีอย่างไรเล่าท่านจึงเรียกว่าคนพาลชาวชมพูทวีปทั้งหมดทั้งสิ้นต่างพากันมาด้วยความหวังว่าเรานี้แลจักเป็นผู้มาพาเอานางนาควิกากลับไปแล้วจึงพากันทำเพลงขับแก้ตามกำลังปัญญาของตนแต่นางนาควิกาก็ไม่เคยขับเพลงตอบกลับเพลงเหล่านั้นเลยนางยืนอยู่บนพังพานเช่นนั้นทุกกึ่งเดือนขับเพลงอยู่อย่างนี้เท่านั้นมา1 พุทธันดรล่วงไปแล้วครั้นมาถึงในการพระศาสดาพระโคตมะพุทธเจ้าของเราได้ทรงอุบัติขึ้นในโลกต่อมาวันหนึ่งในเวลาใกล้รุ่งพระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกมองเห็นมานพหนุ่มชื่ออุตระ
ผู้เข้าไปในข่ายพระยานของพระองค์ทรงใคร่ครวญดูว่าจะมีเหตุอะไรหนอได้ทรงเห็นแล้วว่าวันนี้เป็นวันที่เอระกะปัตตนาคราชจะให้ธิดายืนอยู่บนพังพานที่แผ่ออกมาแล้วให้ธิดาฟ้อนอุตรมานพนี้เมื่อเรียนเอาเพลงขับแก้ที่เราให้ไปแล้วจักได้เป็นพระโสดาบันเมื่อเรียนเอาเพลงขับนี้ไปสู่สำนักของนาคราชนั้นนาคราชฟังเพลงขับแก้นั้นแล้วจักทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วจักมาสู่สำนักของเราเมื่อนาคราชนั้นมาแล้วเราจะกล่าวคาถาในสมาคมอันใหญ่ในการจบคาถาสัตว์ประมาณ 84,000 จักตรัสรู้ธรรมดังนั้นพระศาสดาทรงเสด็จไปในที่นั้นแล้วทรงประทับนั่งณโคนต้นไม้ซีกต้นหนึ่งบรรดาต้นซีก7 ต้นที่มีอยู่ในที่ไม่ไกลนักจากเมืองพาราณสีชาวชมพูทวีปต่างเอาเพลงขับที่จะใช้ร้องแก้เพลงขับของนางนาคนั้นไปประชุมกันอยู่นั้นเองพระศาสดาทรงทอดพระเนตรเห็นอุตรมานพกำลังผ่านไปในที่ไม่ไกลนักจึงทรงตรัสขึ้นว่าอุตระอะไรหรือพระเจ้าข้าเธอจงมานี่ก่อนพระศาสดาตรัสครั้นเมื่ออุตรมานพเข้ามาถวายบังคมแล้วนั่งลงพระศาสดาทรงตรัสถามว่าเธอจะไปไหนหรือจะไปยังที่ธิดาของเอระกับปัตตนาคราชขับเพลงพระเจ้าค่ะเขาตอบก็เธอรู้เพลงขับแก้เพลงนั้นแล้วหรือพระศาสดาถามต่อข้าพระองค์ทราบแล้วพระเจ้าค่ะเขาตอบเธอจงกล่าวเพลงเหล่านั้นให้ดูก่อนพระศาสดาตรัสครานั้นพระศาสดาทรงตรัสกับอุตรมานพผู้กล่าวตามความรู้ธรรมดาของตนนั้นว่าแน่อุตระนั่นไม่ใช่เพลงขับแก้เราจักให้เพลงขับแก้แก่เธอเธอต้องเรียนเพลงขับแก้นั้นให้ได้อุตรมานพรับคำว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะทีนั้นพระศาสดาตรัสกับเขาว่าอุตระในการที่นางนาควิกาขับเพลงเธอพึงขับเพลงแก้นี้ว่าผู้เป็นใหญ่ในทวาร6ชื่อว่าพระราชาพระราชาผู้กำหนัดอยู่มีชื่อว่าธุลีบนพระเศียรผู้ไม่กำหนัดอยู่ชื่อว่าปราศจากธุลีผู้กำหนัดอยู่ท่านเรียกว่าคนพาลครั้นพระศาสดาได้ประทานเพลงขับแก้แก่อุตรมานพนั้นอย่างนี้แล้วตรัสว่าอุตระเมื่อเธอขับเพลงนี้นางจะขับเพลงขับแก้เพลงขับของเธออย่างนี้ว่าคนพาลอันอะไรเอ่ยย่อมพัดไปบัณฑิตย่อมบรรเทาอย่างไรอย่างไรจึงเป็นผู้มีความเกษมจากโยคะท่านผู้อันเราถามแล้วโปรดบอกข้อนั้นแก่เราทีนั้นท่านพึงขับเพลงขับแก้นี้แก่นางว่าคนพาลอันห้วงน้ำย่อมพัดไปบัณฑิตย่อมบรรเทาเสียด้วยความเพียรบัณฑิตผู้ไม่ประกอบด้วยโยคะทั้งปวงท่านเรียกว่าผู้มีความเกษมจากโยคะอุตรมานพเมื่อขณะกำลังเรียนเพลงขับแก้นี้เขาได้โน้มจิตตามเพลงขับแล้วปรากฏว่าเขาได้ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผลบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเขาเรียนเอาคาถานั้นไปแล้วกล่าวว่าผู้เจริญฉันนำเพลงขับแก้เพลงขับของท่านมาแล้วขอพวกท่านจงให้โอกาสแก่ฉันเถิดเขาได้คุกเข่าในท่ามกลางมหาชนที่ยืนยัดเยียดกันอยู่แล้วนั้นนางนาควิกา
เมื่อยืนฟ้อนอยู่บนพังพานของพระบิดาจึงร้องเพลงขับว่าผู้เป็นใหญ่อย่างไรเล่าชื่อว่าพระราชาอุตรามานพขับเพลงแก้ว่าผู้เป็นใหญ่ในทวารหกชื่อว่าพระราชานางนาควิกาขับเพลงโต้อีกว่าคนพาลอันอะไรเอ่ยย่อมพัดไปอุตรามานพจึงขับเพลงแก้นางว่าคนพาลอันห้วงน้ำย่อมพัดไปนาคราชพอฟังคาถานั้นแล้วทราบความที่พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วดีใจว่าเราไม่เคยฟังชื่อบทเห็นปานนี้มาตลอดพุทธันดรหนึ่งบัดนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงบังเกิดขึ้นในโลกแล้วหนอทันใดนั้นพญานาคราชจึงเอาหางฟาดน้ำคลื่นใหญ่เกิดขึ้นแล้วฝั่งทั้งสองพังลงแล้วพวกมนุษย์ที่มีประมาณอุสภะหนึ่งทั้งสองฝั่งนั้นทั้งฝั่งข้างนี้และฝั่งข้างโน้นได้จมลงไปในน้ำทั้งหมดจากนั้นนาคราชได้ยกเอามหาชนที่มีประมาณเท่านั้นวางไว้บนพังพานใหญ่แล้วตั้งไว้บนบกนาคราชนั้นเข้าไปหาอุตรมานพแล้วถามว่าแน่นายบัดนี้พระศาสดาทรงประทับอยู่ที่ใดมานพจึงได้กล่าวว่าพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งที่โคนต้นไม้หนึ่งเจ้าค่ะมหาราชนาคราชนั้นจึงกล่าวว่ามาเถิดนายเราจะไปเข้าเฝ้าพระศาสดาด้วยกันจากนั้นแล้วเขาได้ไปพร้อมกับอุตรมานพฝ่ายมหาชนก็ได้ไปกับเขาเหมือนกันเมื่อนาคราชนั้นไปถึงเขาได้เข้าไปสู่ระหว่างเปลวพระรัศมี6 สีของพระศาสดากราบถวายบังคมแล้วยืนร้องไห้อยู่ลำดับนั้นพระศาสดาทรงตรัสกับนาคราชนั้นว่านี้อะไรกันหรือมหาบพิตรนาคราชจึงได้กล่าวว่าข้าพระองค์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เช่นเดียวกันด้วยพระองค์ข้าพระองค์ได้ทำสมณธรรมสิ้น20,000 ปีแม้สมณธรรมนั้นก็ไม่อาจเพื่อจะช่วยข้าพระองค์ได้ข้าพระองค์อาศัยเหตุด้วยเพียงแค่ว่าทำให้ใบตะไคร่น้ำนั้นขาดไปมีประมาณเล็กน้อยต้องถือปฏิสนธิในอเหตุกษัตริย์เกิดในที่ที่ต้องเลื้อยไปด้วยอกไม่ได้ความเป็นมนุษย์เลยไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เช่นด้วยพระองค์มาตลอดพุทธันดรหนึ่งแล้วพระเจ้าค่ะเมื่อพระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของนาคราชนั้นแล้วทรงตรัสขึ้นว่าดูก่อนมหาบพิตรชื่อว่าการได้อัตภาพเป็นมนุษย์นั้นเป็นการยากการได้ฟังพระสัทธรรมก็เป็นของยากการอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายยิ่งเป็นการยากนักเพราะว่าทั้ง3อย่างนี้บุคคลย่อมได้โดยความยากลำบากยากเย็นในการจบพระธรรมเทศนาครานั้นบรรดาเหล่าสัตว์ 84,000 ได้ตรัสรู้ธรรมแล้วอันมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้นฝ่ายเอกปัตตนาคราชนั้นควรจะได้โสดาปัตติผลเช่นกันแต่ก็ไม่ได้ด้วยเพราะข้าที่ตนเป็นสัตว์เดรัจฉานนาคราชนั้นได้ถึงภาวะคือความไม่ลำบากไปตลอดฐานะทั้ง5กล่าวคือความไม่ลำบากในการปฏิสนธิความไม่ลำบากในการลอกคราบการวางใจแล้วก้าวลงสู่ความหลับการได้เสพเมถุนกับนางนาคผู้มีเชื้อชาติเสมอกันและการจุติในที่ที่พวกนาคถือเอาสรีระแห่งนาคแล้วได้เที่ยวไปด้วยรูปแห่งมานพนั้นแลดังมีนัยยะได้พรรณนามาแล้วแต่ต้น
ดังนี้แล